So as we think about do organisms change, I'll ask you this question: Did God create all of these wild dogs individually? นะครับจากคำถามที่ว่าสัตว์ทุกตัวมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่นะครับก็มีอีกคำถามหนึ่งว่าคิดว่าพระเจ้าทรงสร้างหมาป่าเหล่านี้ทุกตัวหรือเปล่านะครับที่เห็นในภาพก่อนๆนะครับ So maybe I'll ask that question to you. You can raise your hand. Do you think God created all of these dogs, the ones you just saw? Do you think He created every single dog individually? ใครคิดว่าหมาแต่ละพันธุ์ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้พระเจ้าทรงสร้างมันทุกตัวเลย You raise your hand. Do you think He created them individually? Not sure. That's okay. ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร The answer to that is no. He did not create them individually. แน่นอนเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างสุนัขทุกตัวที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ But this is really where Charles Darwin was mistaken because he thought that God did create all of these individually. นี่คือข้อผิดพลาดครับสำหรับสมมติฐานแรกที่ชาวดาร์วินเขาบอกไว้นะครับเขาบอกว่าเขามีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตทุกตัวในโลกนี้ที่เราเห็นในปัจจุบันด้วยนะครับแต่ว่าความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับ Now in the Bible, I told you about the creation story. There's also one other thing that happened in the Bible that's very important. That's called the biblical flood. ครับมีเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากนะครับในพระคัมภีร์ถ้าเกิดว่าเราเคยศึกษาหรือเคยได้ยินมานั่นก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมโลก What the Bible says is that humanity, man, got so bad, we were so sinful, so evil, that God flooded the whole entire earth, and only a few survived, those that were on the ark or the giant boat. ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับมนุษย์ทำบาปนะครับพระเจ้าทรงเห็นแล้วก็ทรงเสียพระทัยที่ได้ทรงสร้างมนุษย์เหล่านี้ขึ้นมานะครับพระองค์ก็เลยทำการนะครับส่งน้ำมานะครับทำให้เกิดน้ำท่วมโลกนะครับ So perhaps this is what the ark looked like. It looked something like this. ครับนี่คือเรือที่พระเจ้าทรงสั่งให้โนอาห์นะครับสร้างขึ้นก่อนที่น้ำจะส่งน้ำมาเพื่อที่จะทำลายโลกนะครับ Now inside this ark, inside the boat, were two of every organism. God brought two of every organism, two of every kind to the ark. นะครับในเรือลำนี้นอกจากโนอาห์และครอบครัวแล้วนะครับพระเจ้ายังทรงจัดที่ไว้เพื่อสัตว์แต่ละชนิดนะครับเป็นเพศผู้กับเพศเมียนะครับอย่างละ2ตัวนะครับคู่กับเมียนะครับเอาใส่ไว้ในเรือ Now eventually the water, it was covering the whole earth, but eventually the water went away, it subsided, and all the organisms got off the ark. หลังจากน้ำลดนะครับเมื่อน้ำลดแล้วนะครับก็ So all the organisms got off the ark after the สิ่ง water มีชีวิต split. ที่อยู่ในเรือซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ออกมาจากเรือ So if we start with two dogs, if two dogs were on the ark, this is what would happen. ครับดังนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าทรงให้สุนัข2ตัวอยู่ในเรือนะครับดังนั้นตอนที่น้ำลดแล้วนะครับก็จะเหลือเพียง2ตัวเท่านั้นในโลกที่ออกมาจากเรือ So obviously we would assume that the two dogs, one was a male and one was a female. ครับแน่นอนเพราะว่าตัวหนึ่งเป็นตัวเมียและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้นะครับ And of course, it didn't take long before there were many more dogs. และจาก2ตัวนี้นะครับมันก็ได้ผลิต ผลของมันนะครับเรียกอะไรMany dogs. มีลูกมีหลานนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ Now what's going to happen next? As they spread out on the earth, some of them take certain genetic information with them, and others will take different sets of genetic information. ในสุนัขแต่ละตัวนะครับเมื่อเอาตั้งแต่2ตัวแรกที่ออกมาจากเรือนะครับก็จะมีข้อมูลทาง DNA นะครับในยีนใช่ไหมครับซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ครับ AB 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 Now I'm not sure how much if you've had genetics in your science classes, so I won't get into a lot of the technical points about genetics, but the letters, as Bob said, represent the traits. ครับไม่แน่ใจว่าในห้องวิทยาศาสตร์ที่มีเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยป่ะมีใช่ไหมครับว่าเราเรียนเรื่องยีนกันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอาจารย์จะไม่พูดรายละเอียดไปให้มากกว่านี้เพราะเดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่นะครับอาจารย์ก็จะเปรียบเทียบเป็นตัวอักษร A B C นะครับเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กให้เราดูว่ารายละเอียดมันมีความแตกต่างยังไง So we would assume all of the dogs were in one central area to begin with. ในตอนแรกนะครับหลังจาก2ตัวนั้นออกมาจากเรือแล้วนะครับลูกหลานของมันก็มีเยอะนะครับอยู่รวมกลุ่มกันในพื้นที่เดียวกัน But eventually they started to spread out. Some went this way, some went north, south, east, and west. They all spread out. หลังจากนั้นนะครับด้วยความแตกต่างทางยีนนะครับมันก็จะไปตามกลุ่มของมันนะครับที่มีเหมือนกันแยกไปตามส่วนต่างๆบนแผ่นดินโลก
If you notice, this group took a different set of traits. It took capital letters only, this one lowercase, and these two a mixture. ครับเป็นกลุ่มบนนะครับด้านซ้ายเป็นตัว AB ตัวใหญ่นะครับกลุ่มนี้ก็จะแยกไปตามกลุ่มของมัน AB ตัวเล็กก็แยกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนอีกกลุ่มอื่นๆนะครับก็แยกไปตามยีนที่เหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มของมันเอง And later, this group looked a little physically different than this group, and this one different than this one. They all looked a little bit physically different. แน่นอนครับเมื่อเปรียบเทียบกันหน้าตาของหมาแต่ละตัวที่อยู่ในกลุ่มนะครับย่อมแตกต่างจากหมาในกลุ่มอื่นครับ So let's take two dogs. Okay. Now, if you look, there's two letters here, an S and an L, and each have a capital S and an L. ตอนนี้มาดูเปรียบเทียบกันนะครับให้ชัดเจนขึ้นกับระหว่างสุนัข2ตัวนะครับเพศผู้กับเพศเมียซึ่งตัวหนึ่งนะครับก็มีสัญลักษณ์นะครับตัว S กับตัว L นะครับแล้วก็ตัว S นี่คือ short นะครับคือมีขนสั้นนะครับอีกตัวหนึ่งตัว L ก็คือ long นะครับขนยาวนะครับ So yes, these are the three options. You can have short hair, medium hair, a mixture of the letters, or long hair. ดังนั้นนะครับถ้าสุนัข2ตัวนี้นะครับผสมกันนะครับลูกของมันก็จะมีโอกาสเป็นดังภาพทางด้านขวามือของเรานะครับก็คือตัวที่มีขนสั้น1ตัวตัวที่มีขนปานกลางนะครับ1ตัวแล้วก็ขนยาว1ตัวนะครับนี่คือโอกาสที่สุนัข2ตัวนี้จะมีลูกหลานของมันหน้าตาเป็นดังภาพนะครับ So remember, as these dogs spread out, some would have gone to hot areas around the world, like here in Thailand, where it's hot the whole year, and some would have gone to cold locations, and some to areas where the weather was moderate. เมื่อมันแยกกลุ่มกันนะครับบางกลุ่มก็อาจจะไปอยู่ในเขตร้อนนะครับบางกลุ่มก็อาจจะไปอยู่ในเขตอบอุ่นนะครับส่วนอีกกลุ่มบางกลุ่มก็อาจจะไปอยู่ในเขตหนาว So if some of these dogs went to areas that were cold, let's see what would happen. มาดูกันว่าถ้ากลุ่มหนึ่งนะครับไปอยู่ในเขตหนาวมันจะเป็นยังไง Which of these dogs do you think would be the best for a cold climate? Do you think this dog, or this dog would be the best for that environment? เราคิดว่าตัวไหนที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในอากาศหนาวได้ Okay, you guys are smart, intelligent. ฉลาดมากครับแน่นอนครับว่าต้องเป็นตัว LL นะครับตัวที่ขนยาว So the others don't do so well. What happens? They actually die. นะครับดังนั้นตัวที่ขนไม่ยาวเกิดอะไรขึ้นกับมันครับสีแงแกไปเลยนะครับ And then eventually, all you have left are dogs with long hair. And of course, when they have offspring, more dogs, all of their offspring will also have long hair. ดังนั้นเมื่อเหลือเฉพาะตัวที่ขนยาวนะครับ2ตัวเมื่อมันผสมกันขนยาวกับขนยาวของมันก็จะย่อมมีลูกลักษณะเดียวกันเลยก็คือมีลูกออกมาขนยาวเท่านั้นนะครับ Now, of course, this doesn't happen instantaneously. It may take generations and generations, but eventually you would end up with only long-haired dogs. นะครับแน่นอนว่าแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นในทันทีทันใดนะครับต้องใช้เวลา What about the opposite? Let's go to a warm environment like Thailand. จากเมืองหนาวนะครับเราจะไปอยู่เมืองร้อนกันบ้างนะครับ Okay, you guys are so intelligent. Which one of these is the best for this environment? คิดว่าตัวไหนจะอยู่ในเมืองร้อนได้ So you guys got it. Easy stuff, right? เห็นไหมครับ All right. So what happens here? They don't make it very well. Eventually, they die. ตัวที่ขนยาวนะครับก็ตายไปนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ And the same thing. Eventually, all of the dogs in this warm environment would have short hair. นะครับตัวที่ขนอย่างบ้านเราใช่ไหมหมาบ้านเราที่มีชื่อเสียงหลังอานที่ขนสั้นๆครับก็ขนสั้นนะครับเมื่อมันผสมกันลูกของมันออกมาก็จะขนสั้นเหมือนกันครับ So are you starting to see what's happening here as these organisms are moving around the world? Some of them will have this characteristic, this one or the other. เราพอจะเข้าใจกันไหมว่าทำไมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่ต่างกันจึงมีลักษณะต่างกัน And this is why from two dogs that went on the ark originally, this is why we can have all of these different types of dogs. นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหมา2ตัวที่ออกมาจากเรือถึงมีลูกหลานที่หน้าตาไม่เหมือนกัน So again, the question is this: do animals change? นะครับอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ถามว่าสัตว์มันเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า What's your answer? Do animals change? คิดว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนThey change. Yes, they do. แน่นอน You're right. มัน You're เปลี่ยน correct. ไปนะครับ Now, does that mean evolution is true? นั่นแสดงว่าเรื่องนี้บอกเราว่าทฤษฎีวิวัฒนาการถูกต้องหรือเปล่า So
So let's explore that question. Does that mean that evolution is definitely true if organisms change? นะครับถ้าเกิดว่าสัตว์มีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นวิวัฒนาการเขาบอกเราถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ Now these are some domestic dogs, not wild dogs, but domestic dogs. มาดูสุนัขอีกพันหนึ่งนะครับนี่เมื่อกี้เราพูดถึงหมาป่าส่วนพันธุ์พวกนี้นะเป็นหมาบ้านนะครับหมาที่อยู่ในเมืองนะครับ Do you think God created all of these domestic dogs? คิดว่าพระเจ้าทรงสร้างหมาบ้านพวกนี้หรือเปล่าทุกตัวเลยไม่ใช่นะครับ You guys are so good. It's easy for you. เจ๋งสุดๆเลยนะครับเด็กโรงเรียนนี้อาจารย์เขาชม Actually, มาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วไม่นะครับพระเจ้าไม่ได้สร้างหมาพวกนี้ทุกตัว Actually, do you know how domestic dogs are produced? Who creates the domestic dog? Who produces the domestic dog? เราคิดว่าหมาบ้านมาจากหมาชนิดใด Okay, originally wolf, you're correct. And then humans, we actually breed different types of dogs to get the domestic dogs. นะครับจริงๆถูกต้องแล้วนะครับก็คือมาจากหมาป่าแล้วก็มนุษย์นะครับเป็นคนนำพันธุ์ต่างๆที่เขาอยากจะมีนะครับเอามาผสมกันแล้วก็มีหมาบ้านให้เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ So we end up with dogs like this. Poodles. Anybody have a poodle? ใครมีหมาพุดเดิ้ลบ้างครับ2 คนนะครับI'm sorry, we'll talk about this in just a second. If you have a poodle, but it's a mutant. I'm sorry. If you have. ต้องเสียใจด้วยสำหรับคนที่มีหมาพันธุ์พุดเดิ้ลนะครับเพราะว่าพุดเดิ้ลเป็นหมาที่กลายพันธุ์มาจากพันธุ์อื่นๆนะครับ